กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านหนูแห่งหนึ่ง มีหนูกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ หนูมักจะถูกแมวดุร้ายรังควานอยู่ตลอดเวลา หนูจะซ่อนตัวและสั่นด้วยความกลัวเมื่อใดก็ตามที่แมวเข้ามาใกล้ พวกเขามักจะสูญเสียอาหารและแม้แต่ชีวิตไปกับการล่าของแมว พวกเขาคิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเรียกประชุมเพื่อหารือว่าพวกเขาจะป้องกันตัวเองจากแมวได้อย่างไร ในระหว่างการประชุม หนูตัวหนึ่งลุกขึ้นและพูดว่า ฉันมีความคิด เราควรเอากระดิ่งคล้องคอแมวจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมา เพื่อให้เรามีเวลาพอที่จะซ่อนตัว หนูทุกตัวคิดว่านี่เป็นความคิดที่ดี และพวกเขาก็ตัดสินใจลงมือทำ แต่เมื่อพวกเขาเริ่มพิจารณารายละเอียด หนูตัวหนึ่งก็พูดว่า ใครจะคล้องกระดิ่งให้แมว เกิดความเงียบและไม่มีหนูตัวใดอาสาที่จะทำ พวกเขาตระหนักดีว่าการคล้องกริ่งแมวจะเป็นงานที่อันตรายและเสี่ยงที่จะถูกแมวจับได้ ดังนั้นความคิดนี้จึงถูกล้มเลิกไป และพวกหนูก็ยังคงอยู่ต่อไปด้วยความหวาดกลัวแมว เมื่อรู้สึกสิ้นหวัง เหล่าหนูจึงตัดสินใจขอคำแนะนำจากหนูที่แก่ที่สุดและฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน ซึ่งอาศัยอยู่มาหลายปีและเคยเห็นแมวมาไปมากมาย หนูฉลาดฟังสถานการณ์ของพวกเขาและพูดว่า เพื่อนรักวิธีแก้ปัญหาที่คุณเสนออาจใช้ได้ผลในอดีต แต่เวลาเปลี่ยนไป เราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวและชิงไหวชิงพริบกับแมว หนูกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และขอให้หนูฉลาดแบ่งปันความรู้ของเขา เขาเริ่มสอนให้พวกเขารู้วิธีรับรู้กลิ่นของแมว วิธีซ่อนตัวในที่ที่แมวไม่เคยคิดจะมอง และวิธีใช้ความเร็วและความว่องไวให้เป็นประโยชน์ หนูฉลาดยังสอนพวกหนูตัวอื่นๆ ถึงวิธีการทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อชิงไหวชิงพริบกับแมว หนูฝึกฝนและฝึกฝนทุกวัน และในไม่ช้าพวกมันก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหลีกเลี่ยงแมว พวกเขาไม่สั่นสะท้านด้วยความกลัวอีกต่อไปเมื่อได้ยินเสียงแมวร้อง และพวกเขาสามารถรักษาอาหารและชีวิตของพวกเขาให้ปลอดภัยได้ คติสอนใจของเรื่องนี้คือการแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานั้นง่าย แต่การดำเนินการให้สำเร็จนั้นยากกว่ามาก สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงและผลที่ตามมาก่อนที่จะเสนอแนวทางแก้ไข และเปิดรับแนวคิดและวิธีการคิดใหม่ๆอยู่เสมอ การปรับตัวและการทำงานร่วมกันเป็นทีมสามารถนำไปสู่ความสำเร็จเมื่อเผชิญกับความท้าทายใดๆ